ราชวงศ์ฉินคือราชวงศ์แรกที่สามารถรวมดินแดนของจีนให้เป็นจักรวรรดิได้สำเร็จและได้ขยายอำนาจให้จีนมีเขตแดนที่กว้างใหญ่ขึ้นจากความพยายามเริ่มต้นเมื่อ230 ปีก่อนคริสต์ศักราชที่ผู้นำของราชวงศ์ฉินได้ยุติอำนาจของราชวงศ์โจวและพิชิตรัฐทั้ง6แห่งได้สำเร็จถึงแม้ราชวงศ์ฉินจะทำการปกครองด้วยระยะเวลาเพียง15 ปีก็ตามแต่ว่าราชวงศ์ฉินก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมที่ส่งต่อไปยังราชวงศ์อื่นๆที่ตามมาในวันนี้อับดุลไททูบจะขอนำผู้ชมไปพบกับราชวงศ์ฉินกับการสถาปนาจักรวรรดิแห่งแรกในจีนจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. การพิชิตและการขยายอำนาจของราชวงศ์ฉินภูมิภาคของราชวงศ์ฉินนั้นตั้งอยู่ในมณฑลซานซีในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นทางเหนือของดินแดนราชวงศ์โจวในสมัยนั้นราชวงศ์ฉินจึงทำหน้าที่เป็นกำแพงกั้นระหว่างรัฐโจวกับรัฐที่มีอารยะที่ด้อยกว่าในส่วนของเมืองหลวงของราชวงศ์ฉินถูกเรียกว่าเซียนหยางซึ่งหลังจากการเข้าปกครองและยุติบทบาทของราชวงศ์โจวได้สำเร็จราชวงศ์ฉินก็ได้ทำการขยายเมืองหลวงแห่งนี้ให้ใหญ่ขึ้นเดิมทีราชวงศ์โจวมองราชวงศ์ฉินว่าเป็นรัฐที่ป่าเถื่อนการแบ่งแยกความแตกต่างเช่นนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการไม่ยอมรับการรวมวัฒนธรรมจีนให้เป็นหนึ่งเดียวกันของราชวงศ์โจวแนวคิดที่ตรงกันข้ามแบบนี้ก็ทำให้เกิดสงครามและการสูญเสียในที่สุดอย่างไรก็ตามชนชั้นปกครองของราชวงศ์ฉินบางคนยังถือว่าตัวเองเป็นทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายของราชวงศ์โจวอยู่จึงได้สร้างสถานะทางการทูตและการเมืองของพวกเขาด้วยวิธีการต่างๆรวมทั้งการแต่งงานของสองราชวงศ์ที่สืบทอดมานานหลายศตวรรษ 2. นักปฏิรูปผู้วางรากฐานซางหยางเป็นรัฐบุรุษและนักปฏิรูปซึ่งได้ทำการพัฒนาระเบียบสังคมของฉินขึ้นมาอย่างเป็นระบบจนในที่สุดก็สามารถสร้างรัฐราชการที่ซับซ้อนและใหญ่โตขึ้นมาได้และยังสนับสนุนการรวมชาติของจักรวรรดิจีนอีกด้วยในบรรดาวิธีการของซางหยางที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมที่ประสบความสำเร็จได้ดีก็คือการขยายกองทัพออกไปนอกเหนือระบบขุนนางการให้ที่ดินเป็นรางวัลแก่ชาวนาที่มาเกณฑ์ทหารสิ่งนี้ช่วยในการสร้างกองทัพทหารราบขนาดใหญ่ที่มีราคาถูกกว่ากองกำลังรถม้าศึกแบบดั้งเดิมฉินเซี่ยวกงผู้ปกครองรัฐฉินตั้งแต่361ถึง338ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งในขณะนั้นซางหยางได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัครมหาเสนาบดีเพื่อวางรากฐานปฏิรูปทางการเมืองการทหารและเศรษฐกิจให้แก่รัฐฉินและหลังจากการตายของฉินเซี่ยวกงซางหยางก็ถูกตั้งข้อหากบฏโดยขุนนางเก่าๆของรัฐเขาพยายามที่จะต่อสู้และสร้างอาณาเขตของตัวเองแต่ก็ต้องพ่ายแพ้และถูกประหารชีวิตเมื่อ338ปีก่อนคริสต์ศักราชแต่อย่างไรก็ตามแนวคิดของซางหยางนั้นก็ได้วางอยู่ในรากฐานสำหรับจักรวรรดิเอาไว้ 3. จักรพรรดิองค์แรกของจีนอิงเจิ้งถือเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนเขาเป็นลูกชายของพระเจ้าจวงเซียงแห่งฉินกับนางสนมเมื่อบิดาของเขาสิ้นพระชนม์ได้3ปีในปี247ก่อนคริสต์ศักราชอิงเจิ้งก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์เมื่ออายุ13ปีในฐานะผู้ปกครองของรัฐฉินอิงเจิ้งจึงได้เปลี่ยนไปใช้ชื่อจินซีฮ่องเต้ซึ่งมีความหมายตรงตัวว่าปฐมจักรพรรดิแห่งฉินจินซีฮ่องเต้เริ่มใช้นโยบายการขยายอำนาจทางทหารในปี229ปีก่อนคริสต์ศักราชราชวงศ์ฉินได้เข้ายึดอาณาเขตของราชวงศ์โจวได้ทั้งหมดจนกระทั่งพวกเขาสร้างจักรวรรดิจีนที่รวมกันเป็นหนึ่งในปี221ก่อนคริสต์ศักราชได้สำเร็จ 4. ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของราชวงศ์ฉินจินซีฮ่องเต้ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างรวดเร็วเพื่อรวบรวมผู้คนที่เขาพิชิตได้สำเร็จให้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วทั้งอาณาเขตอันกว้างใหญ่ซึ่งกลายเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมและภาษาต่างๆมากมายผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งจากการพิชิตของราชวงศ์ฉินก็คือการกำหนดมาตรฐานของตัวเขียนที่ไม่ใช่ตัวอักษรจีนมาแทนที่ตัวเขียนต้นฉบับก่อนหน้านี้ตัวเขียนนี้ถูกทำให้ง่ายขึ้นเพื่อให้สามารถเขียนได้เร็วขึ้นและมีประโยชน์สำหรับการบันทึกการมีตัวเขียนใหม่นี้ทำให้บางส่วนของจักรวรรดิที่ไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกันสามารถสื่อสารกันได้และนำไปสู่การก่อตั้งสถาบันการศึกษาของจักรวรรดิเพื่อดูแลความรู้ที่ได้ทั้งหมดนอกจากนี้ราชวงศ์ฉินยังได้กำหนดมาตรฐานการวัดน้ำหนักและตราชั่ง
ด้วยการหล่อโมเดลด้วยทองสำริดและส่งไปยังรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งจะคอยกำหนดมาตรฐานให้กับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อลดความซับซ้อนทางการค้าและการพาณิชย์ทั่วทั้งจักรวรรดิด้วยเหตุนี้เหรียญทองแดงจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างมาตรฐานให้กับค่าเงินทั่วทั้งภูมิภาคด้วยความก้าวหน้าของราชวงศ์ฉินเหล่านี้จึงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่รัฐสงครามต่างๆในประเทศจีนได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวและอันที่จริงชื่อของประเทศจีนนั้นก็มาจากคำว่าฉินซึ่งถูกนำไปเขียนว่าชินในตำราตะวันตกมาก่อนหน้านี้แล้ว 5. กำแพงเมืองจีนราชวงศ์ฉินเป็นที่รู้จักกันสำหรับความมหัศจรรย์ทางด้านวิศวกรรมสิ่งนี้ยังรวมถึงระบบถนนที่ซับซ้อนมากกว่า400ไมล์และทางหลวงซึ่งขยายกว้างประมาณ500ไมล์ตามแนวภูเขาจิวูและเป็นทางเดินสำหรับขนส่งวัสดุสำหรับใช้สร้างกำแพงเมืองจีนนั่นเองเหมิงเถียนเป็นนักประดิษฐ์และขุนพลชาวจีนของราชวงศ์ฉินเป็นผู้ควบคุมดูแลงานก่อสร้างและคนงานกว่า 300,000 ชีวิตที่ถูกนำตัวไปทำงานก่อสร้างกำแพงเมืองจีนอันยิ่งใหญ่ 6. สุสานและกองทัพดินเผาสำหรับการสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจินซีฮ่องเต้ก็คือการส่งคนงานกว่า 700,000 คนเพื่อทำการสร้างอาคารใต้ดินที่เชิงเขาหลีซานเพื่อใช้เป็นหลุมฝังศพของเขาเองปัจจุบันเป็น1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกสถานที่แห่งนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นเมืองใต้ดินที่ซึ่งเชื่อว่าจินซีฮ่องเต้จะปกครองได้ในชีวิตหลังความตายโดยประกอบไปด้วยส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดห้องโถงอาคารบริหารประติมากรรมสำริดส่วนของข้าราชการหรือแม้แต่บ่อปลาและแม่น้ำอีกด้วยห่างออกไปเพียงไม่ถึงไมล์ในเขตนอกประตูฝั่งตะวันออกของเมืองใต้ดินแห่งนี้ทางด้านจินซีฮ่องเต้ได้ทำการสร้างกองทัพที่เป็นรูปปั้นขนาดเท่าคนจริงขึ้นมานักรบดินเผาเหล่านี้มีจำนวนมากถึงเกือบ 8,000 คนและม้าดินเผาจำนวน600ตัวรวมถึงรถม้าศึกคอกม้าและสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกมากมาย 7. อวสานราชวงศ์ฉินจินซีฮ่องเต้เสียชีวิตลงเมื่อ210ปีก่อนคริสต์ศักราชในขณะที่กำลังท่องเที่ยวภาคตะวันออกของจีนอยู่จึงทำให้เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปกับเขาต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับดังนั้นเพื่อปกปิดกลิ่นเหม็นของศพทหารจึงต้องเติมเกวียนด้วยปลาจำนวน10เกวียนไปพร้อมกับร่างของเขาด้วยนอกจากนี้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของราชสำนักยังทำการปลอมจดหมายที่ส่งจากจินซีฮ่องเต้ซึ่งส่งถึงฟูซูซึ่งเป็นลูกชายคนโตข้อความในจดหมายคือการสั่งให้เขาฆ่าตัวตายสิ่งนี้ทำไปก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถจัดตั้งลูกชายคนเล็กของจินซีฮ่องเต้ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ได้ในเวลา2 ปีจักรวรรดิส่วนใหญ่ได้ทำการก่อกบฏต่อจักรพรรดิองค์ใหม่ทำให้เกิดบรรยากาศของการจลาจลอย่างต่อเนื่องขุนพลเซี่ยงอีเขาสามารถเอาชนะกองทัพฉินในสนามรบได้อย่างรวดเร็วซึ่งได้ประหารชีวิตจักรพรรดิทำลายเมืองหลวงและแบ่งอาณาจักรออกเป็น18รัฐด้วยกันทางด้านหลิวปังผู้ซึ่งได้รับมอบอำนาจให้ปกครองหุบเขาแม่น้ำฮั่นก็ได้ลุกขึ้นสู้กับกษัตริย์ท้องถิ่นคนอื่นๆอย่างรวดเร็วจากนั้นจึงทำการก่อจลาจลต่อขุนพลเซี่ยงอีเป็นเวลา3 ปีจนในที่สุดเมื่อ202ปีก่อนคริสต์ศักราชขุนพลเซี่ยงอีก็ได้ทำการฆ่าตัวตายและทำให้หลิวปังขึ้นรับตำแหน่งจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นโดยการนำเอาระบบและประเพณีของราชวงศ์ฉินมาใช้สืบทอดเจตนารมณ์ต่อไป